วันจูดีสวัสดีครับวันนี้มาพบกับการรีวิวนะครับเครื่องโรแลนด์กำเครื่องก่อนโรแลนด์นะครับโชว์ให้ลูกค้าดูหน่อยเดี๋ยวเราจะต่อกันอันนี้คือชุดที่แถมพร้อมกับเครื่องนะครับตัวนี้อันนี้เรามาทดสอบความแรงกันตัวนี้เป็นเครื่อง160แอมป์นะครับประหยัดมากเลยรุ่นนี้ผมเอาหันหน้าออกมาหน่อยหน้าเข้ากล่องครับผมจะมาทดสอบคีบนะครับไม่ยากครับเครื่องเชื่อมเครื่องนี้เป็นระบบอินเวอร์เตอร์สามารถให้การเชื่อมที่นิ่มนวลนะครับน้ำหนักเบามนยกเครื่องเชื่อมให้ดูเบามากครับผมโอเคสวิตช์นะครับเรามาทดสอบเชื่อมกันเลยปรับไฟให้ลูกค้าดูหน่อยต่อกับแนวเดิมถอดอุปกรณ์แล้วกันแล้วกันปรับให้ลูกค้าดูหน่อยปรับปิดเครื่องโอเคครับสวัสดีครับผมโอเค